ความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไปงั้นได้เลยนะ3-4ชื่ออะไรคะชื่อเล่นล่ะเป็น VTuber แบบไหนงั้นหรอวันเกิดล่ะอายุล่ะเพศของคุณล่ะสูงเท่าไหร่หรออยู่ที่ไหนหรอจุดเด่นล่ะคะสิ่งที่ชอบล่ะคะของที่ชอบล่ะถนัดอะไรอย่างนั้นหรอลองบอกรักสักหน่อยได้มา